ไม่ลงครับไม่ลงครับ เจ้าของสิงครับ เดี๋ยวดูเขาจะทำยังไงต่อเจ้าของก็ถือตะกร้าของจำรวยครับ คิดว่าแมวคงจะมาลงอย่างนี่สาวตะกร้าอย่างดีเลยครับ เป็นตะกร้าของจำรวยด้วยไปดูจะคุยกับแมวรู้เรื่องไหมครับมาเร็วเดี๋ยวจะใช้วิธีวิทยายุทธของพรานป่าโบราณมาเร็วเร็วเร็วแหน่มองหาแต่ข้างบนลงมาเดี๋ยวนี้